พนักงานสำรวจกับมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ถามว่ากินข้าวไปกับว่าถ้าได้กินมื้อนี้ก็ได้สิเข้าไปในบ้านเฮ็ดแนวกินเข้าไปในบ้านในตู้เย็นมีหมูก็ได้สิเอาหมูนี่ล่ะมาผัดพอแต่หั่นหมูเรียบร้อยแล้วก็สิมาตำบักพริกเรียบร้อยแล้วก็สิเอากระทะมาตั้งให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปใส่บักพริกลงไปคนผัดกะเพราเพิ่นก็ใส่กระเทียมแต่ว่าเพิ่นบ่มักใส่พอแต่ผัดบักพริกหอมฮวนๆแล้วก็สิเอาหมูลงไปผัดให้มันสุกในระหว่างที่เพิ่นผัดหมูให้มันสุกให้มันแห้งเพิ่นก็สิบ่ใส่น้ำลงไปเพราะว่าเพิ่นคิดว่าถ้าใส่น้ำลงไปแล้วหมูมันสิหยาบก็เลยต้องผัดแบบนี้ให้มันสุกก่อนในระหว่างนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยถามมาอีกเทื่อนึงตอนกินข้าวแซ่บบ่แซ่บอายสุชาติก็เบิ่นข้าว2 จานมื้อนี้ยามมื้อเช้าก็สิกินข้าวเบาๆมื้อนี้ก็สิมีผัดกะเพราสุกี้ข้าวเจ้าผัดกะเพราเหลือพอกระเทินก็เลยให้อายสุชาติกินให้มันหมด